หากลองหลับตาจินตนาการถึงทัศนียภาพของประเทศจีนหลายคนอาจเห็นภาพยอดเขาแหลมสูงสลับซับซ้อนที่ถูกปกคลุมด้วยไอหมอกบนยอดเขาเบื้องล่างเป็นแม่น้ำที่คดโค้งเลื่อนไหลมีเรือแพลำน้อยลอยเอื่อยไปตามลำน้ำอย่างผ่อนคลายถ้าคุณเห็นเป็นภาพนั้นนั่นคงเป็นสถานที่เดียวกันซึ่งพวกเรากำลังจะพาคุณออกเดินทางไปด้วยกันบางทีการเดินทางก็ไม่ได้มีความหมายเพียงแค่ได้เห็นสถานที่ซึ่งสวยงามเท่านั้นแต่รวมถึงประสบการณ์มิตรภาพและความผูกพันที่ช่วยเติมเต็มคุณค่าและความหมายในชีวิตของเรา Cross-cutting journeyตลอดทั้งวันนี้พวกเรา cross cutting อยู่ที่อำเภอหยางซั่ววันนี้ตั้งใจไว้ว่าจะออกไปสำรวจวิถีชีวิตในชนบทของหยางซั่วกันแต่ก่อนออกเดินทางขอนั่งซดบะหมี่ร้อนๆสักถ้วยเก็บบรรยากาศยามเช้าที่อากาศดีๆแบบนี้กันก่อนนะครับนี่ชนบทที่แท้ทรูของหยางซั่วเลยAuthentic China หรือแปลว่าจีนชนบทที่แท้จริงอันนี้คือสมญานามที่เขาให้กันเขาเขียนไว้ว่าถ้าหากจะชม Authentic China อะไรเงี้ยก็มาที่หมู่บ้านที่เรากำลังจะเดินไปเนี่ยจากที่พักของพวกเราวันนี้มีจุดหมายที่อยากไปอยู่2แห่งแห่งแรกคือหมู่บ้านโบราณจิ๋วเซียนและแห่งที่2คือสะพานยู่หลงด้วยความตั้งใจวันนี้ที่อยากสัมผัสกับชนบทในหยางซั่วให้มากที่สุดพวกเราจึงตัดสินใจเลือกที่จะเดินทางด้วย2เท้ากันครับหยางซั่วตั้งอยู่ตรงใจกลางของเทือกเขาอันงดงามของเมืองกุ้ยหลินมีพื้นที่ประมาณ 1,428 ตารางกิโลเมตรและมีประชากรราว3 ล้านคนหยางซั่วเป็นที่เลื่องลือเนื่องจากมีทิวทัศน์ธรรมชาติที่สวยงามจากวิวภูเขาและแม่น้ำหลี่ที่พาดผ่านอีกทั้งยังคงรักษาเอกลักษณ์อันมีเสน่ห์ที่แปลกตาในหมู่บ้านชนบทเล็กๆของจีนทั้งหมู่บ้านฟู่ลี่จิ๋วเซียนและซิ่งผิงหยางซั่วเป็นเขตอำเภอที่มีชาวฮั่นชาวจ้วงและชาวเย้าอาศัยอยู่ร่วมกันมานานกว่าหลายพันปีวัฒนธรรมและประเพณีพื้นบ้านที่มีลักษณะผสมผสานทางชาติพันธุ์อันหลากหลายจึงได้ก่อตัวขึ้นและสืบทอดต่อมาจากรุ่นสู่รุ่นขณะที่พวกเราเดินผ่านหมู่บ้านเล็กๆแห่งหนึ่งก็ได้เจอเจ้าถิ่นตัวน้อยวัยกำลังซนออกจากบ้านมาทักทายพวกเราอย่างเป็นกันเองแม่ของหนูน้อยทั้งสองก็ออกมาพูดคุยกับพวกเราพร้อมกับถือชามข้าวอยู่ในมือเป็นบทสนทนาง่ายๆที่คนต่างถิ่นอย่างพวกเรานั้นพอจะเข้าใจอย่างเช่นมาจากที่ไหนกำลังจะไปไหนถึงจะเป็นคำถามพื้นๆแต่ก็เปลี่ยนไปด้วยมิตรภาพครับพูดคุยถามไถ่กันไม่นานคุณแม่ก็ขอให้พวกเราถ่ายรูปลูกๆของเธอแล้วก็ขอแอดแอคเคาท์ WeChat เพื่อให้พวกเราได้ส่งภาพถ่ายไปให้ถ่ายภาพอยู่สักพักพวกเราก็ขอตัวออกเดินทางกันต่อไป
ระยะทางจากที่พักของเราไปหมู่บ้านจิวเซียนประมาณ3กิโลเมตรซึ่งพวกเราไม่รีบเร่งอะไรใช้เวลาเดินเล่นเก็บภาพบันทึกความทรงจำไปเพลินๆไม่นานก็ไปถึงที่เราเดินมาเนี่ยจากแมปมีใช่ไหมที่มันพาเราแท็กเดินเข้ามาหมู่บ้านนี้น่าจะออกเสียงว่าจิวเซียนก็เป็นหมู่บ้านเก่านะตอนนั้นคือที่อ่านรีวิวของฝรั่งที่เขียนไว้ประมาณปี 2012เขาบอกว่าเป็นหมู่บ้านที่เงียบสงบมากแล้วอยากจะเห็นเมืองจีนหรือประเทศจีนที่ดั้งเดิมเลยที่แท้จริงในเขตหยางชั่วเนี่ยต้องมาหมู่บ้านนี้แล้วมันจะมีจริงๆอยู่ใกล้ๆแม่น้ำเคยเห็นรูปมันจะเป็นสะพานเก่าๆโบราณเป็นโค้งก็อยากจะไปเห็นตรงนั้นเราก็เลยลองมาดูแต่พอเราสังเกตตลอดทางเนี่ยแค่เข้ามาปากทางเนี่ยก็เห็นว่าการก่อสร้างบ้านในแนวสมัยใหม่ก็เริ่มมีมากขึ้นใช่แล้วก็บ้านเก่าๆเขาก็ปรับปรุงเหมือนอาจจะเป็นจุดโลเคชั่นเดิมที่มีบ้านเก่าแต่ว่าบ้านใหม่ที่ดีไซน์ใหม่สไตล์ใหม่ถูกสร้างทับลงไปในที่เดิมหมู่บ้านจิวเซียนเคยเป็นหมู่บ้านโบราณโดยตามบันทึกกล่าวว่าเริ่มมีชุมชนเกิดขึ้นบริเวณนี้ในช่วงราชวงศ์ถังราวปีค.ศ. 618 ถึง 906 ตอนนั้นยังไม่มีการกำหนดชื่อหมู่บ้านต่อมาในสมัยราชวงศ์ชิงราวศตวรรษที่ 16 หมู่บ้านจิวเซียนได้ถูกก่อตั้งขึ้นและนับเป็นหนึ่งในหมู่บ้านโบราณที่เหลืออยู่ไม่กี่แห่งในเมืองหยางซั่วหุบเขาแม่น้ำยู่หลงเป็นเขตพื้นที่ซึ่งมีความอุดมสมบูรณ์ภูมิประเทศเป็นที่ราบต่ำเหมาะสำหรับการทำนาข้าวและเพาะปลูกพืชเศรษฐกิจต่างๆอาชีพหลักของชาวบ้านคือการทำเกษตรกรรมแต่เสริมด้วยธุรกิจการท่องเที่ยวเช่นการล่องแพไม้ไผ่ที่เราจะเห็นอยู่ตลอดเส้นทางของแม่น้ำยู่หลงเป็นลำน้ำสาขาเล็กๆของแม่น้ำหลี่ที่กว้างใหญ่ซึ่งไหลผ่านเมืองกุ้ยหลินไปยังอำเภอหยางซั่วมีระยะทางกว่า35กิโลเมตรไหลผ่านหมู่บ้านเล็กๆของบริเวณพื้นที่หุบเขาแม่น้ำยู่หลงแม่น้ำยู่หลงเป็นสถานที่ซึ่งเหมาะอย่างยิ่งในการผ่อนคลายตัวเองปล่อยความวิตกกังวลให้ไหลผ่านไปดังสายน้ำและดื่มด่ำกับเสียงเพลงขับกล่อมที่ล่องลอยเข้ามาเพื่อพักผ่อนกับชีวิตในชนบทที่เรียบง่ายท่ามกลางธรรมชาติรอบกายที่ได้สัมผัสอาจยากที่จะบรรยายด้วยคำพูดให้ตรงตามความรู้สึกที่เกิดขึ้นแต่ธรรมชาติที่บริสุทธิ์ก็รอให้คุณได้มาพบเจอด้วยตัวคุณเองอยู่เสมอClose your eyes, get some rest. I'm by your side. Lay your head on my chest. I know you've had a really bad day.จากทางเดินเรียบแม่น้ำยู่หลงพวกเรากลับเข้ามาที่หมู่บ้านอีกครั้งเพื่อหาร้านทานอาหารกลางวันจนมาเจอร้านสวยๆร้านนี้เข้าโดยบังเอิญครับมีที่แจ้ง都可以พวกในนี้ We're gonna be okay. That's the opposite side. Old Bridge The older village. Old Village Yeah, like Second Garden, like walk this way. Go this way. And they go out just opposite. opposite. And the mountains, they have a hotel and the old buildings. Yeah. หลังพักทานอาหารเที่ยงแล้วพวกเราตัดสินใจที่จะออกเดินทางไปจุดหมายที่2กันก่อนนั่นคือสะพานยู่หลงแต่ปัญหาก็คือระยะทางจากหมู่บ้านจิวเซียนไปสะพานยู่หลงนั้นประมาณ7กิโลเมตรซึ่งพวกเราคงเดินไปกลับไม่ไหวแน่นอนตอนนี้เหลือทางเลือกอยู่2ทางก็คือจะไปด้วยแพ
หรือไปด้วยสกูตเตอร์ Yeah, my number. My telephone number. Okay. If you have any problem, you can telephone me. Okay. You always see. Or WeChat มาละโอ้เย่ และพวกเราก็เลือกขี่สกูตเตอร์ไปกันครับ ขวาได้ต้องไปทางนี้เงียบดิถ่ายวางลุงนะต้องดูกระจกหลังด้วยปิ้นตรงไหนวะก็ถ้าเราเดินเราต้องเดินเข้ามาตรงนี้มาละดูล่อนเชียอยู่กลางถนนนู่นกลางถนนจากเลยคูด สำหรับรถสกูตเตอร์ที่พวกเราเช่าตกคันละ50หยวนหรือ250 บาทไม่จำกัดเวลาเช่าแต่รถสกูตเตอร์ไฟฟ้าจะวิ่งได้ประมาณ50กิโลเมตรก็ไปได้ไกลพอสมควรนะฮะขับขี่ผ่านหมู่บ้านและแปลงเกษตรของชาวบ้านกันไม่นานก็มาถึงแล้วครับสะพานยู่หลงสะพานยู่หลงเป็นสะพานหินอายุกว่า400ปีถูกสร้างขึ้นในสมัยจักรพรรดิหยงเล่อแห่งราชวงศ์หมิงเป็นสะพานหินที่มีความยาว36เมตรกว้าง 4.2 เมตรและสูง9เมตรเป็นสะพานที่ดูเรียบง่ายแต่ดูแข็งแรงมากๆครับจุดที่ตั้งของสะพานอยู่ในพื้นที่จุดชมวิวแม่น้ำยู่หลงจึงกลายเป็นหนึ่งในมรดกทางธรรมชาติที่ได้รับความนิยมจากผู้คนทั้งในจีนและจากทั่วทุกมุมโลก ก็ขี่สกูตเตอร์ในจีนก็สนุกดีนะไม่ยากง่ายกว่าขี่มอเตอร์ไซค์ในบ้านเรามีแพมีร่มมาไว้สำหรับให้คนล่องเรือเต็มเลยมันก็คล้ายๆตลาดน้ำอยู่บ้างแต่ว่าสะพานมันก็ยังคลาสสิกอยู่การสัญจรทางน้ำของแม่น้ำยู่หลงจะอาศัยแพไม้ไผ่และใช้ไม้ค้ำทอจนกลายเป็นกิจกรรมที่ได้รับความนิยมจากนักท่องเที่ยวโดยผู้โดยสารจะเริ่มต้นการเดินทางที่สะพานยู่หลงแห่งนี้ไปจนถึงสะพานกงหนงเป็นระยะทางประมาณ16กิโลเมตรโดยจะใช้เวลาประมาณ1ชั่วโมงสำหรับใครที่พอมีเวลาและต้องการดื่มด่ำกับธรรมชาติด้วยการล่องแพก็นับเป็นกิจกรรมแนะนำสำหรับที่นี่เลยครับสำหรับพวกเรานั้นขอขี่สกูตเตอร์ชมวิวบนบกแล้วกลับไปเที่ยวหมู่บ้านจิวเซียนกันต่อดีกว่าครับท่ามกลางความสงบและวิวธรรมชาติที่สวยงามของกุ้ยหลินหยางซั่วเมืองนี้ก็เคยตกอยู่ในช่วงเวลาแห่งความทุกข์ระทมที่เกิดจากไฟสงครามสงครามระหว่างจีนและญี่ปุ่นเริ่มต้นตั้งแต่ปี 1937 และต่อเนื่องมาจนถึงสงครามโลกครั้งที่ 2 ในช่วงสงครามโลกครั้งที่ 2 กวางซีเป็นเป้าหมายสำคัญของการโจมตีจากญี่ปุ่นได้รุกรานกวางซีทางตอนใต้ในปี 1939 และยึดครองหนานหนิงและหลงโจวได้ในช่วงเวลานั้นกุ้ยหลินกลายเป็นฐานทัพหลักของกองทัพอากาศจีนและพันธมิตรเพื่อต่อสู้กับทัพญี่ปุ่นจนได้รับชัยชนะในปี 1945ภายหลังสงครามโลกครั้งที่ 2 เกิดสงครามกลางเมืองขึ้นในจีนต่อมาในปี 1949 กองกำลังคอมมิวนิสต์จีนได้เข้ายึดกุ้ยหลินและจัดตั้งกวางซีขึ้นเป็นมณฑลของสาธารณรัฐประชาชนโดยเขตปกครองตนเองถูกสร้างขึ้นในปี 1958 เพื่อตอบสนองตามความปรารถนาของคนท้องถิ่นแม้ต้องตกเป็นส่วนหนึ่งของช่วงเวลาทุกข์ยากลำบากอย่างต่อเนื่องแต่ในวันนี้เมืองชนบทเล็กๆแห่งนี้ก็ฟื้นคืนสู่ความงดงามอย่างที่เคยเป็นปล่อยให้ประวัติศาสตร์เป็นผู้บันทึกเรื่องราวเพื่อบอกเล่าต่อไปเช่นเดียวกันกับอาคารโบราณที่อยู่เบื้องหน้าพวกเราในหมู่บ้านจิวเซียนแห่งนี้หมู่บ้านจิวเซียนนับเป็นตัวแทนของหมู่บ้านโบราณที่ยังหลงเหลืออยู่เป็นสถาปัตยกรรมโบราณในสมัยราชวงศ์ชิงปัจจุบันมีการปรับเปลี่ยนให้กลายเป็นโรงแรมและร้านอาหารรวมถึงร้านกาแฟที่รีโนเวทให้ร่วมสมัย
และเมื่อเดินเข้าไปข้างในครับยังสัมผัสได้ถึงบรรยากาศของบ้านในยุคราชวงศ์ชิงและนั่นอาจทำให้บางคนเผลอคิดว่าตัวเองกลายเป็นคุณชายสี่แห่งบ้านตระกูลหลี่เอาได้ง่ายๆเลยนะครับสำหรับพวกเราไม่อยากจะเคลิ้มไปไกลกว่านี้ฮะแค่ได้เข้ามาสั่งน้ำดื่มและซึมซับบรรยากาศของหนังจีนแบบที่ชอบดูบ้างมันก็เยี่ยมยอดมากแล้วล่ะครับแสงอาทิตย์ยามเย็นคล้อยลงถึงเวลาที่พวกเราต้องเอาสกูตเตอร์ไปส่งคืนกันแล้วครับและขอใช้เวลาเดินอีก3 กิโลที่เหลือสำรวจวิถีชีวิตยามเย็นของชาวบ้านต่ออีกหน่อยความจริงแล้วจุดหมายทั้ง2 แห่งในวันนี้ซึ่งพวกเราได้ตั้งไว้หาได้มีความสลักสำคัญเท่ากับเรื่องเล็กน้อยที่เราพบเจอระหว่างทางพวกเรารู้สึกดีมากกว่าที่ได้พูดคุยกับคนท้องถิ่นได้ส่งยิ้มทักทายได้เห็นชาวบ้านออกมานั่งตกปลาหรือจูงวัวเดินกลับบ้านและกำไรที่สุดของวันนี้คือระหว่างทางกลับที่พักพวกเราได้ทักทายคุณลุงคนหนึ่งก่อนที่จะยืนมองดูแกปล่อยแพลงน้ำแล้วก็ทอออกไปท่ามกลางวิวธรรมชาติที่สวยงามราวกับภาพวาด Take me on a treasure hunt. I long for something new. เทคโนโลยีทันสมัยหรือความศรีวิไลย์มันอาจไม่ได้มีความหมายสำหรับใครบางคนเลย ถ้าเขาพอใจที่จะใช้ชีวิตอย่างเรียบง่ายและมีความสุขกับสิ่งที่มีในชีวิตและการเดินทางบางทีมันก็ไม่ได้มีความหมายเพียงแค่ได้ไปเห็นสถานที่ซึ่งสวยงามเท่านั้นแต่มันยังรวมถึงเรื่องราวอีกมากมายที่รอให้เราได้ไปพบเจอสัมผัสและรู้สึก I
และทริปนี้ก็ยังมีเรื่องราวของการเดินทางต่อ แล้วไปปิดทริปด้วยกันตอนหน้าที่เมืองกุ้ยหลินนะครับ ขอบคุณที่ติดตามรับชมครับ Cross Cutting Journey